จากทรีทเมนต์อันแรกที่ผมได้อ่านกับบทที่เราถ่ายกับที่ทุกคนได้เห็นนะมันถูกการปรับปรุงกันเยอะมากเลยแล้วเราก็ได้เวิร์กกับครูหนิงกับครูบัวพี่ปอนคือเขาบอกว่าเขาทำให้มันเหมือนแบบฟิลเตอร์ให้มันแบบว่า make sense มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตอนนี้อ่านทรีทเมนต์ครั้งแรกรู้สึกงงมากงงรอบสองก็งง มันซับซ้อนมันอ่านแล้วคือต้องวาดรูปออกมาเป็นแบบเป็นไทม์ไลน์เลยครับว่าอันนี้คือไทม์ไลน์นี้ช่วงนี้คือไทม์ไลน์นี้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือไทม์ไลน์นี้ผมวาดประมาณ3เส้นมั้งบวกกับโทรถามครูหนิงหลายรอบมากว่าที่ผมเข้าใจถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราคิดว่าครูหนิงคือเคลียร์ทุกอย่างแล้วแต่ว่ามันมีบางคำถามที่ผมงงแล้วผมก็ถามแล้วครูหนิงก็จริงด้วยเราว่ามันคือการร่วมกัน develop บทให้มันแน่นยิ่งขึ้นหลังจากที่ได้อ่านบทครั้งแรก ผมว่าน่าจะเหมือนทุกคนครับก็คือครั้งแรกนะงงเลยต้องอ่านแบบ2-3 รอบผมอ่านน่าจะประมาณ4-5 รอบนะถึงจะแบบเข้าใจจริงๆซับซ้อนดีว่ะมันดูแบบท้าทายอะไรดีนะฮะต้องยอมรับว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ใหม่แล้วก็อ่านแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรให้คิดตามมันต้องใช้เวลาในการอ่านมันต้องใช้สติในการอ่านมันต้องใช้การทำความเข้าใจมันต้องใช้ทุกๆอย่างหลายๆอย่างประกอบกันมากในบทคุยกันมาเกือบทุกคนนะหลายๆคนที่ได้บทมานี่ก็อ่านปุ๊บแล้วก็ทิ้งกันไปสักประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์เลยนะเพราะว่ามันต้องใช้สติมากๆในการตั้งใจอ่านคือมันแบ่งคืออย่างที่เห็นมันแบ่งมิติไงนึกออกปะมันก็เลยต้องทำความเข้าใจนิดหน่อยแต่ของเราเราอ่านแล้วเราก็ยังงงอยู่ดีเพราะว่ามันยากจริงๆอย่างที่ทุกคนดูแล้วมันก็จะมีหลายมิติเนาะหมายถึงมิติเวลาที่มันเกิดขึ้นนะครับก็จะมีมิติของเกรดมิติของกรมิติของหมอไทม์อะไรอย่างเงี้ยมันทับซ้อนไปหมดแล้วทีนี้เราก็ต้องอ่านให้เข้าใจว่ามิติเนี้ยหมายถึงเส้นเรื่องนี้มันคือมิติไหนเพราะว่าแต่ละเส้นเรื่องความเชื่อมโยงความคอนติเนียของตัวละครมันก็จะไม่เหมือนกันพอบทค่อนข้างชัดเจนแล้วเนี่ยก็เราก็เริ่มที่จะแคสละจริงๆเราก็จะมีตัวหลักที่ฟิกซ์ไว้แล้วแค่2 คนเท่านั้นเนาะคือเกรดกับไทม์แต่จริงๆเราก็ยังไม่แน่ใจว่าไบเบิลตอนแรกเราก็มองไว้ว่าเป็นไทม์แต่ว่าพอมันมีการแบบปรับเปลี่ยนแคสต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็พี่ปอนก็พาไปเจอเจดตอนที่เห็นเจดครั้งแรกก็ยังไงนะไบเบิลกับเจดแล้วยังไงนะแล้วตอนนั้นเหมือนว่าเขาได้ไปถ่ายโฆษณาด้วยกันมาแล้วก็ไบเบิลเขาก็รู้สึกคลิกกับเจดเนาะแล้วเขาก็เมนชั่นถึงเจดให้ปอนฟังด้วยแล้วก็ปอนเขาก็ลองไปดูแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นเคมีที่แปลกใหม่ดีเราก็รู้สึกว่าท้าทายดีนะถ้าเกิดว่าเราจะเอา2 คนนี้มาคู่กันเราก็เลยมองกันว่าแล้วใครจะรับบทไหนซึ่งพอมองจากคาแรคเตอร์แล้วเราก็รู้สึกว่าคุยกันตกลงกันกับปอนอะไรเงี้ยค่ะว่าเจดเป็นไทม์แล้วก็ไบเบิลเป็นเกรดเราก็เริ่มหาคาแรคเตอร์ตัวอื่นๆเนาะซึ่งตอนแรกเราก็วางบาสจริงๆเป็นสารวัตรวินเราก็ซ้อมกันไปแล้วด้วยเริ่มทำงานจริงๆแล้วบาสก็มีคาแรคเตอร์ของสารวัตรวินค่อนข้างชัดเจนแล้วคราวนี้เราก็ลองสวิตช์อีกรอบว่าจริงๆแล้วบทกลค่อนข้างท้าทายเราต้องการนักแสดงที่สามารถเล่นบทกลได้ตอนหลังเราก็เลยสวิตช์เอาบาสละกันมาเล่นเป็นกลก็พอเราได้กลแล้วก็มาถึงต้นกล้าซึ่งจากที่บทเนาะเราก็จะเห็นว่าเป็นตัวละครที่ท้าทายมากเพราะว่าเขามีหลากหลายแบบมิติมากที่คุยกันกับปอนก็คือเรารู้สึกว่าฟูไอซ์เนี่ยมีแววมากๆเด็กคนนี้เขามีความตั้งใจสูงมากแต่เราเห็นเขาในรายการที่แบบเราเวิร์กมาด้วยกันเนาะที่เทรน acting เขาตั้งแต่ THC แล้วก็ไปสู่ DFF อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแน่นอนเขายังเด็กกว่าคาแรคเตอร์อยู่พอสมควรแล้วปอนก็บอกว่าพี่ลองแคสเขาดูถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพอFull Ice มาแคสเนาะเขาก็พิสูจน์ให้เราเห็นว่าเขาสามารถเป็นคาแรคเตอร์นี้ได้
ก็ทำงานหนักมากๆด้วยค่ะที่เหลือก็คือโดมไตเติ้ลสองคนนี้ก็คือเราก็ลองกันอยู่แหละว่าจะเป็นใครดีพอมีโอกับเจษเนาะมาแคสเราก็รู้สึกว่าเขามีคุณภาพบางอย่างที่อย่างตัวมีโออย่างเงี้ยค่ะเขาก็ดูเป็นคนจริงจังตรงไปตรงมาแล้วก็จริงใจอย่างเงี้ยค่ะส่วนเจษเนี่ยเขามีทรงแบดอยู่ในตัวอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเห็นเจษในมุมที่แบบโหเป็นลูกคนรวยแล้วก็แบบว่ามีความเป็นนักเลงอะไรบางอย่างมีความมั่นใจอะไรบางอย่างอยู่ในตัวส่วนสารวัตรวินก็คือพอเรา move บาสมาเป็นกรแล้วเนาะเราก็หาสารวัตรวินจริงๆแล้วเจเจเขาก็เหมาะมากอยู่แล้วเขามีความเท่บางอย่างอยู่ในตัวแล้วก็มีความจริงจังเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นเจเจในมุมที่เป็นตำรวจดูอีกคนหนึ่งที่เราค่อนข้างฟิกซ์ไว้แล้วก็คือจ๊อบคือเรารู้สึกว่าเราอยากได้จ๊อบมาอยู่ใน4 minutes จังเพราะว่าเรื่องนี้มันมีความเข้มข้นมีความดราม่าสูงมากอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราคิดว่าเราต้องการคาแรคเตอร์อีกคาแรคเตอร์หนึ่งเนาะที่มาทำให้เรื่องมันมีสีสันแล้วก็มีแบบจังหวะที่มันผ่อนคลายน่ารักแล้วก็คิดว่าในบรรดาแบบเด็ก Beyond Cloud ทั้งหมดเนี่ยจ๊อบก็เหมาะกับคาแรคเตอร์นี้คือจ๊อบคือความสดใสเดียวของซีรีส์เรื่องนี้จริงๆเอาในพาร์ทของโปรดักชันมันเป็นเรื่องของเวลาเนาะเราก็อยากทำงานกับนาฬิกาแล้วทำไงเราจะสลายฟอร์มนาฬิกาให้มันแฝงอยู่ในเรื่องโดยที่ไม่ได้รู้สึกจงใจจนเกินไปค่ะหลักๆก็จะมีเมย์มีบาสเนาะซึ่งที่เป็นแบบ DP ของเราแล้วก็มีกายที่เป็นฝ่ายทีมอาร์ตของเราค่ะเป็นโปรดักชันดีไซเนอร์แล้วก็มีชินที่เป็นอาร์ตดีเรคเตอร์พอเราเริ่มคุยกันเราก็รู้สึกว่าสลายฟอร์มให้เป็นวงกลมละกันแล้วพอเราทำงานกับมิติที่มีการย้อนเวลาสลับกับเหตุการณ์จริงอะไรเงี้ยเราก็จะแฝงสัญลักษณ์นี้เข้าไปว่าการเคลื่อนไหวของกล้องหรือว่าภาพวงกลมต่างๆที่แฝงอยู่อะไรเงี้ยค่ะถ้ามันเป็นช่วงแบบมิติย้อนเวลาวงกลมก็อาจจะเคลื่อนอีกแบบนึงถ้าเป็นเวลาจริงวงกลมเคลื่อนอีกแบบนึงอาจจะลองไปสังเกตกันดูแต่ว่ารู้สึกว่าคนดูก็สังเกตตรงนี้ได้อยู่ พูดกันตามตรงมันไม่ใช่ซีรีส์โรแมนติกอะครับแล้วด้วยบางฉากบางทีความต้องการของฉากอยากจะเล่าเรื่องแต่ในฉากนั้นมันต้องใส่ความสัมพันธ์และความโรแมนติกหรือความกุ๊กกิ๊กอะไรบางอย่างเข้าไปในดีเทลนั้นๆที่จะทำให้คนดูรู้สึกว่าแบบเขารู้สึกดีต่อกันฉากที่ทำแผลแล้วกันที่คนพูดกันเยอะๆจริงๆฉากนั้นน่ะความต้องการในการจะเล่าคือต้องการจะเล่าว่าเกรซอ่ะมันได้เจอคนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าทำให้การย้อนเวลาของเขาอ่ะมันเกิดขึ้นถี่ขึ้นแล้วก็คนคนนี้อยู่ในห่วงเวลา4 นาทีนั้นหรือว่าอยู่ในห่วงเวลาสักมิติหนึ่งของเขานั่นคือความต้องการที่ฉากนั้นจะเล่าแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็อยากให้คนดูมีความสุขร่วมกันไปกับซีรีส์เราไม่ใช่แค่แบบจะเครียดอย่างเดียวหรือว่าตามเรื่องซับซ้อนของเราอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับมันก็เลยต้องมาใส่ดีเทลอะไรตรงนั้นแก่นกลางของเกรซเขาเป็นคนที่บอกว่ารักอิสระภาพแล้วเขาอยากทำอะไรก็ทำยังไงก็ได้มีคนมาจีบใช่ไหมอ๋อโอเคก็มาดิอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้เล่าแบบว่าเซ็กไลฟ์ของเกรซก่อนหน้านี้แต่ว่าผมมองว่าเขาก็คงแบบว่าชอบในสิ่งที่เขาชอบไม่งั้นเขาจะไม่มีอุปกรณ์ครบอย่างนั้นหรอกในชีวิตส่วนตัวอะไรเงี้ยเขาก็ยังไงก็ได้แต่ว่าทำให้เขารู้สึกอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยแบบรู้สึกมาก่อนมันเหมือนกับมากกว่าแค่วันไนท์สแตนด์ผมคิดว่าคนดูจะสงสารตัวละครนี้เพราะว่าคือโดยเนื้อแท้ของเขาโอเคแหละเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเขามีความเห็นแก่ตัวเนาะก็อย่างที่เห็นว่าพอเขาได้รับมอบหมายให้ไปดูแลไอ้บ่อนพนันนะซึ่งเขารู้แหละว่ามันส่งผลกระทบกับคนอื่นคนดีๆมากมายที่ต้องเข้ามาเสี่ยงโชคแล้วก็ล้มละลายไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะ
follow impulse เขาซึ่งมันคือโกของเขาโกใหญ่ของเขาก็คือเขาอยากที่จะได้บริษัทนี้ซึ่งมันก็ทำให้เขาต้องทำแล้วเขาก็ไม่ได้แคร์ด้วยถามว่าลึกๆเขารู้สึกผิดไหมเขารู้สึกผิดแต่ว่าเขาก็ยังเป็นคนที่เห็นแก่เขาเรียกว่าอะไรความฝันสูงสุดของเขาที่จะได้อยู่กับน้องต้นกล้า ก่อนโอเคด้วยความที่ผมก็ 18อะไรเงี้ยตัวละครมันก็ค่อนข้างมีอายุกว่าผมค่อนข้างเยอะ ประสบการณ์ใช้ชีวิตหรือประสบการณ์รู้จักโลกมันต่างกันนะครับผมก็ต้องแบบไปศึกษาโลกให้มากขึ้นเอาจริงๆมันก็ต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อที่จะตัวเองจะได้โตขึ้นด้วยเอาจริงๆต้นกล้ามันแซบอยู่นะสำหรับผมว่ามันแซบผมยังแบบผมดูแล้วแบบกูเล่นเหรอวะแบบบางทีมันหลุดจากการเป็นตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วเรามาดูอีกทีในผลลัพธ์ที่มันห่างกันเดือน2 เดือนอะไรเงี้ยซึ่งมันแซ่บว่ะมันแบบมันสวยอะต้นกล้ามันสวยนะสำหรับผมรู้สึกว่ามันเป็นคนที่โปรยเสน่ห์เก่งอะมันเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ได้ด้วยที่แบบไม่ต้องพยายามอะไรอะแค่นั่งเฉยๆคนก็มาชอบหรือแค่ร้องไห้คนยังมาชอบเลยเหมือนกรอะอะไรเงี้ย ผมว่าไกลตัวในเรื่องของการมีพี่น้องใกล้ตัวในเรื่องของเป็นเด็กมหาลัยไกลตัวในเรื่องของพี่น้องเนี่ยผมไม่เคยเข้าใจกันว่าคำว่ามีพี่น้องเลยว่ามันรู้สึกยังไงผมไม่รู้สึกว่ามันต้องเป็นห่วงใครเท่าไหร่ไม่รู้สึกว่าต้องมีคนที่อยู่ด้วยเพราะผมลูกคนเดียวผมก็เลยไปคิดว่าแบบเชี่ยเรามีพี่น้องต้องรู้สึกไงวะผมก็เลยคิดว่าไอ้ฟูอันเป็นแมวผมว่าแบบถ้าเราไปไหนแมวอยากให้ไปด้วยสมมติไฟไหม้อย่างเงี้ยเฮ้ยแมวก็แบบเฮ้ยไฟมานี่อะไรอย่างงี้อารมณ์ประมาณนั้นคือตอนที่ผมได้รับบทมาผมได้รับบทว่าต้องได้เล่นเป็นน้องไอ้ฟูไอตอนกลางในเรื่องแต่คาแรคเตอร์มันเนี่ยต้องมีความใสแต่ต้องมีความเป็นผู้นำอยู่ในนั้นด้วยก็คือพอไอ้ฟูไอมันอยู่ในเรื่องมันก็จะทำให้มันดูโตกว่าเขาเนี่ยอยากได้น้องที่สามารถปกป้องพี่ได้ทำไมน้องโดมเนี่ยกล้าหาญที่จะทำอะไรให้มันถูกต้องเพราะว่ามันอยู่กับสังคมที่แบบผิดมาตลอดครอบครัวแตกแยกตีกันนู่นนี่นั่นมันก็เลยพอมันมาเจอสังคมที่เจอร้อยพ่อพันแม่เนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยไม่ถูกต้องมันก็เลยต้องแบบฮึบเอาวะมาสู้เว้ย จริงๆเรื่องตัวละครหมอเดนนี่พี่วางแบ็คกราวด์ไปว่าพ่อแม่อยากให้เป็นหมอฟันอะไรอย่างนี้แต่ก็เลยชื่อเดนถ้าชื่อเดนทิสแต่จริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้ชอบหมอฟันเราชอบหมอแฟมเมดเราชอบการดูแลครอบครัวชอบการดูแลคนไข้ชอบการทีคนไข้เงี้ยเราก็เลยมาเรียนหมอแฟมเมดแต่ก็มีเขาโครงพื้นจากหมอเดนเนี่ยที่คล้ายๆกับตัวพี่เองอยู่ที่เอามารีเลทกับตัวละครว่ามันจะมีความสดใสหรือว่ามันจะมีความคิดบวกอะไรกับตัวละครนี้อยู่ก็มาใช้ร่วมกันได้อยู่สัตว์เกตมึงอยากตายเหมือนเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงอารมณ์ร้อนแรงแล้วก็กลัวพ่อมากแล้วก็จะแบบเหมือนเบ่งอำนาจใช้อำนาจอะไรแบบนี้ฮะมันก็คล้ายกับท็อปไหมมันก็มีความคล้ายฮะแต่ว่ามันจะไตเติ้ลมันจะรุนแรงกว่าขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งเดี๋ยวไปล้างตัวละตอนที่บทมาเป็นครั้งแรกอะครับบทวินจะเป็นแบบเป็นชู้ไม่รู้ตัวแล้วพี่ปอนสั่งแก้ให้เป็นชู้แล้วรู้ตัวอันนั้นคือมันคือจุดยากของตัวละครนี้เลยว่ามันเหมือนกับตอนแรกเราหาเจอหมดแล้วว่าแบบตัวละครนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วพอมาเปลี่ยนบทมันก็เลยต้องไปหาว่าแบบทำไมเขาถึงยอมทำไมเขาถึงยอมอยู่ในสถานะนั้นทั้งที่นิสัยเขาหรือว่าทัศนคติเขาอะตรงข้ามกับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เลยคือบางคนอาจจะเห็นในซีรีส์ว่าแบบอาจจะเป็นคนที่แบบซื่อๆแต่ก็คือเขาก็ซื่อจริงแหละแบบเพราะว่าซื่อเพราะว่าความรักนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนดูจะรักวินก็คือตัวผมครับผมรอครับมันไม่ได้ยากตรงการเวิร์กช็อปนานหรอกแต่ว่ามันยากตรงการฝึกฝนคือหมอแซมก็จะส่งคลิปมาให้มันจะมีผ่าจริงๆมันจะมีเย็บแผล2แบบก็คือเย็บข้างนอกหมายถึงว่าแผลข้างนอกแผลตรงแบบอย่างเงี้ยเย็บปิดข้างนอกกับเย็บอวัยวะข้างในซึ่งมันต้องเย็บ2เลเยอร์เย็บข้างในใช้มือข้างนอกใช้เครื่องมือครับเราก็ต้องฝึกทั้ง2แบบเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตอนถ่าย
เราอยากจะได้เห็นอันไหนบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ใช้ทั้ง2 อันนะคือมันจะมีช็อตที่หมอทำเอามือลูดลงไปอย่างเงี้ยอันนั้นคือเย็บอวัยวะข้างในใช้เครื่องมือก็คือเย็บข้างนอกซ้อมอยู่บ้านเยอะอยู่ครับแล้วก็แบบคือได้เย็บแผลที่หมอให้มาในการซ้อมอ่ะก็ซ้อมจนหมดครับดีครับก็ได้เหมือนได้สกิลใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่รู้ใช้จริงได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูถ้าเกิดใครแบบเดินชนอะไรหัวแตกเดี๋ยวผมจัดการให้จริงๆ หลักๆ ก็คือเวิร์กช็อปกับแค่พี่เจตกับบาสแต่จริงๆในห้องเรามีทุกคนแต่ว่าที่เข้าแบบเข้าซีนหรือว่าเข้าไดอะล็อกด้วยกันอะไรเงี้ยก็มีพี่เจตกับบาสก่อนเวิร์กช็อปกับตอนเวิร์กช็อปอะเราก็มีการคุยสตอรี่ละอายของตัวละครอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งการเวิร์กช็อปครั้งแรกของผมก็คือเป็นสตอรี่กับต้นกล้าครอบครัวต้นกล้าอะไรเงี้ยครับว่าบางอย่างที่ไม่เคยเล่าอะไรเงี้ยแบบเหมือนในซีรีส์ก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยต้นกล้าแม่ต้นกล้าไปไหนหรืออะไรเงี้ยพูดจริงว่าตอนนั้นอะไม่คิดว่าตัวเองจะเข้าถึงง่ายขนาดนั้นด้วยซ้ำหมายถึงว่าเราไม่คิดอะแล้วมันก็เซอร์ไพรส์เราด้วยว่ามันก็ดีว่ะอะไรเงี้ยที่แบบว่าเราได้ลอง explore อะไรที่ไม่เคยได้นึกถึงไม่เคยได้คิดว่าชีวิตเราจะได้ทำอะไรเงี้ยจริงๆเวิร์กช็อปกับคุณหนิงจะชอบให้ทำ relaxation มันก็จะเป็นการแบบรีแลกซ์แล้วก็ปล่อยให้ได้มากที่สุดเพราะว่าการเป็นนักแสดงมันคือการปล่อยเนาะแล้วก็มีเวิร์กช็อปคู่กับฟูลไอซ์มีเวิร์กช็อปคู่กับคนที่เราได้เข้าซีนด้วยแต่เยอะสุดน่าจะเป็นฟูลไอซ์แล้วก็มีการหาอะไรกันพอสมควรนะต้องยอมรับว่าแรกๆก็หาไม่เจอเหมือนกันเพราะว่าผมหาต้นกล้าของผมไม่เจอคือต้องบอกว่าก่อนกับต้นกล้าเขาอยู่กันมานานเนาะแบบตั้งแต่มหาลัยตั้งแต่แบบเขาเรียนเขาเจอกันเขาคบกันจนก่อนมาทำงานมันแบบตั้งกี่ปี5 6 7 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะหาเขาเจอในตอนที่เราเพิ่งเป็นคาแรคเตอร์ครั้งแรกมันก็ต้องใช้เวลาในการหาแล้วก็มีการปรึกษากับคุณหนิงว่าเราทำยังไงดีคุณหนิงก็บอกว่าเราต้องหาต้นกล้ามาให้เจอซึ่งเราก็เวิร์กกับน้องพอสมควรเวิร์กช็อปครั้งแรกเราเวิร์กตัวละครอย่างเดียวเลยครับประมาณ2-3 รอบนี่คือเวิร์กคาแรคเตอร์อย่างเดียวเลยเพราะว่าไอ้จุดนั้นแหละที่ผมอธิบายไปตอนแรกคือจุดที่พี่ปอนมาเปลี่ยนบทให้ตัววินรู้ว่าตัวเองเป็นชู้เราก็ไปเวิร์กหนักมากๆว่าแบบเราต้องหาให้เจอว่าทำไมเขาถึงยอมเป็นชู้แต่ทั้งที่ทัศนคติเขาเป็นคนที่แบบยึดมั่นในหลักการแบบความยุติธรรมอะไรประมาณนี้มากๆคือตอนที่เรื่องก่อนๆหน้านี้ทั้งตอน TFC ที่เวิร์กช็อปคู่กันคือมันยังเป็นวัยด้วยแบบวัยเราเจนเรามันแบบการสื่ออารมณ์ความรู้สึกการนู่นนี่นั่นมันยังพอเข้าใจได้หรือว่าไม่ก็ตอน DFF อย่างเงี้ยมันเป็นวัยที่แบบมัธยมอย่างเงี้ยมันยังสื่ออารมณ์ได้ประมาณนั้นนะครับแต่พอมาเป็นบทวินอย่างเงี้ยเราต้องไปหาอีกว่าแบบการที่เราจะเทคแคร์ใครสักคนด้วยความรักของคนอายุประมาณ30อย่างเงี้ยมันต้องแบบดูน่าเชื่อถือดูแบบอบอุ่นอะไรมากกว่าเดิมมากกว่าแบบปกติครั้งแรกเนี่ยผมมาแคสไม่ใช่เป็นตัวละครโดมนะครับทุกคนผมมาเล่นเป็นตัวละครของพี่เจษนะครับก็คือไตเติ้ลผมอยากลองเล่นเป็นไตเติ้ลดูแล้วก็อยากลองเล่นเป็นโดมเพื่อให้คุณหญิงดูว่าบางทีเราอาจจะเห็นอะไรในตัวไตเติ้ลในตัวผมก็ได้แต่พอผมเล่นในตัวไตเติ้ลมันก็ยังรู้สึกว่าเลวไม่พอเพราะว่าคนนั้นเลวกว่าผมนะครับพี่เอารถกลับมาที่เดิมแล้วเมื่อกี้เสียงคนข้างหลังคือ คือแบบเล่นได้ไม่ต้องรู้สึกเครียดเลย เป็นลมเลยคิดว่าคนดูจะชอบอะไรไตเติ้ลเหรอมันมีส่วนที่ชอบด้วยเหรอชอบความรุนแรงอย่างนี้เหรอมันเป็นคนเลวมากเลยนะน่าจะมีคนเกลียดมากกว่าผมมันมีความแบบเด็กๆใสๆอยู่แหละเอาจริงๆคุณหญิงก็บอกเนี่ยลองเป็นโดมดีกว่าเราเป็นโดมดีกว่าก็เลยมานั่งคุยกันว่าเนี่ยเราคิดว่าโดมเป็นยังไงแต่คุณหญิงก็เล่าให้ฟังก่อนว่าพื้นเพครอบครัวเป็นยังไงเนี่ยก็คุยเวิร์กแบบแบ็คกราวด์ตัวละครยาวกว่านั้นที่ทุกคนเห็นว่าแบบเนี่ยทำไมแม่ไม่อยู่ด้วยทำไมพ่อถึงติดเหล้าทำไมถึงมีพี่น้องทำไมถึงมีบ้านทำไมถึงได้เรียนดีๆอะไรอย่างนั้นรีบมันอยู่ทั้งวันเลยพี่ไม่ใช่งั้นไม่ค่อยทำไม
กลับบ้านแล้วมันเหงาพี่ หลายคนก็บอกว่าแบบอยากอยู่โรงเรียนเพราะแบบเจอเพื่อนเอาไปชวนเพื่อนมาที่บ้าน บางคนมันไม่ได้มาแล้วก็ดู มันติด นะครับประมาณนี้ ประมาณได้แล้วก็แปะ คุณหญิงครูโบพี่ปอนหมอแซมเนี่ยเขาโอเพนกับความคิดเห็นของนักแสดงพลอตพอยต์บางอย่างอะไรเงี้ยเราให้ความคิดเห็นแต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่เห็นด้วย แต่ว่าเรามีการดิสคัสกันเอาเป็นว่าสิ่งที่เปลี่ยนก็คือบางอย่างที่บอกว่าเรามองว่าไดอะล็อกมันซอฟต์ไปหรือมันแรงไปเราปรับกันให้มันแบบให้มันเจอเส้นพอดีให้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นเหมือนเราได้แบบเป็นส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆในการแบบว่าdevelop ตัวละครด้วย มันเกิดจากพ่อพี่ดูแลอาม่าตอนที่เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเจ้าหญิงนิทราตลอดเวลาแล้วอยู่ดีอาม่าก็ฟื้นมาแต่พอฟื้นมาเขาเรียกพี่บ่อยมากแล้วตอนพี่เด็กมาพี่ก็เหมือนแบบพยายามหลบเขาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายอาม่าก็มาเสียอย่างสงบแบบในอ้อมแขนพ่อพี่ใช่ป่ะแล้วตอนพี่ก็แบบคือตอนนั้นเราขับรถอยู่ด้วยกันแล้วพี่อยู่ข้างหน้าแล้วพอเสียพี่ก็เลยให้แม่รีบเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ปั๊มหัวใจอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกของพี่พี่จำได้ว่าพี่ไปนั่งอยู่ข้างเตียงเขาตอนนี้เขาไม่หัวใจไม่ขึ้นแล้วแหละแล้วภาพทุกอย่างมันย้อนกลับมาว่าปุ๊บเฮ้ยทำไมตอนนั้นเราทำแบบนั้นทำไมตอนนั้นเราทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมเหมือนแบบทำไมเราปล่อยให้เวลามันผ่านไปโดยที่เราแบบไม่ได้มันละเลยอ่ะนึกออกใช่ปะแล้วมันเป็นความเสียใจที่มันกระแทกมาเป็นช็อตเหมือนซีนหนังแบบปับเงี้ยพี่ก็เลยคุยกับแซมว่าแล้วพอดีแซมเขาเป็นหมอที่ดูแลเกี่ยวกับคนใกล้ตายพี่ก็เลยถามว่าในภาวะของคนใกล้ตายเนี่ยมันเป็นยังไงมันก็เลยแมทช์กันแต่ว่าคือโอเคภาวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพี่ตอนนั้นพี่ไม่ได้ใกล้ตายแต่พี่แค่รู้สึกว่าถ้าเราย้อนเวลาได้เราอยากจะไปแก้ไขตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรใช่ไหมมันก็เลยเกิดพล็อตของโฟมนิดขึ้นมาตั้งแต่วันนั้น ช่วงประมาณปลายปี 2022 ค่ะ ที่ได้เจอพี่ปอนครั้งแรกแล้วก็ได้คุยกัน จริงๆ ตอนนั้นก็เหมือนแค่คุยทำความรู้จักกันค่ะ ก็พี่ปอนก็ถามแซมประโยคนึงประมาณว่าแซมทำงานกับผู้ป่วยใกล้เสียชีวิตคือแซมเป็นหมอเนาะ อีกอาชีพนึงคือเป็นหมอแล้วก็จะได้ดูแลผู้ป่วยที่เป็นระยะสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราได้เรียนรู้อะไรจากการทำงานตรงนี้บ้างแซมก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่ปอนแบบผู้ป่วยที่เขาใกล้เสียชีวิตบางทีมันก็มีเหมือนกันนะที่เราเชื่อว่าช่วงนั้นน่ะช่วงที่คนไข้กำลังจะไปเขาอาจจะแบบนึกถึงเขาเรียกว่าความผิดบาปหรือว่า regret ของเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพี่ปอนก็ฟังแล้วเขาก็เหมือนแบบชอบคอนเซปต์นี้ก็หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันค่ะไม่น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะพี่ปอนก็ติดต่อกลับมาบอกว่าเดี๋ยวขอทำซีรีส์ขอทำบทซีรีส์ที่เกี่ยวกับประเด็นตรงนี้ค่ะเรารู้สึกว่าเราอยากแชร์ประสบการณ์เราอยากแชร์ความรู้สึกเราผ่านซีรีส์เรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอะไรที่แบบยากมากของพี่คือการหยิบจับเขาเรียกว่าส่วนสำคัญต่างๆที่มันไม่คิดว่ามันจะมารวมกันได้เช่นผู้กำกับพี่หนิงก็ได้เดบิวต์เป็นผู้กำกับซีรีส์คนแรกซึ่งพี่หนิงเนี่ยมันบียอนมากกว่าคนที่ทำงานด้วยกันมาคือเราโตมาด้วยกันจนรู้ว่าจิตวิญญาณของเขาเป็นยังไงเขาจะเหมาะกับเรื่องนี้มากขนาดไหนหรือว่าการเอาเมย์กับบาสมาทำ DOP อย่างเงี้ยหลายคนก็อาจจะแบบไม่รู้ว่านี่เป็นครั้งแรกของเมย์เลยอะไรเงี้ยแต่คือเมย์เนี่ยอยู่กับ Beyond Cloud ตั้งแต่เริ่มเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าพี่พยายามจะเลือกอะไรใหม่ๆผสมกับอะไรที่มันมีอยู่แล้วมาทำเนี่ยซีรีส์ที่มันไม่เคยมีเราก็เลยตอบกลับไปว่าไม่ถ่ายเพราะแบบไม่มั่นใจว่าตัวเองบอกว่าจะทำได้ถึงแบบที่คินพอดเคยทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นแบบซีรีส์เรื่องแรกอะไรเงี้ยก็เลยบอกไปว่าไม่ถ่ายพี่กรณ์พี่กิ๊ฟก็โทรมาด่า ประมาณแบบมึงถ่ายเถอะอะไรอย่างนี้เชื่อว่าทำได้อะไรเงี้ยก็เลยโอเคก็เชื่อก็ได้จริงๆมันมีดราฟต์แรกที่ทำเสร็จแล้วไปรอบนึงแต่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างการเปลี่ยนแปลงนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้มีการทำครั้งใหม่เกิดขึ้นนะคะส่วนครั้งใหม่ที่ทำเกิดขึ้นใหม่เนี่ยก็มีการแก้กันหลายรอบเหมือนกันกว่าจะได้ดราฟต์ไฟนอลที่ใช้กันทุกวันนี้ค่ะก็แก้ไปแก้กลับแล้วก็จะมีแซมมีครูหนิงมีครูบัวแล้วก็มีพี่ปอนที่ช่วยกันมาเรื่อยๆค่ะถ้าเรียกว่ารื้อเขียนใหม่เนี่ยน่าจะ1 ครั้ง แทบจะเหลือแค่ธีมเลยเหลือถ้าเป็นบ้านเนาะถ้าเป็นบ้านก็เหมือนแบบรื้อบ้านออกเหลือแต่เสาเข็มอะไรอย่างเงี้ยกับชื่อตัวละครอย่างเงี้ยจริงๆขนาดนั้นเลย
อ่านบทประมาณ20 รอบได้ก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าคิดว่าตัวบทอ่ะมันพอจะดันภาพได้ เราก็เลยแบบว่าทำเป็นสไลด์ลง Canva รวมแบบ mood and tone ภาพ มุมกล้อง สีอะไรต่างๆ ที่เราอยากจะใส่ไปในภาพของเรื่องนั้นน่ะใส่เอาส่งให้พี่ปอนคุณหญิงดูแล้วเขาก็ประมาณว่าแบบดีเอาตามใจเมย์เลย แต่ว่าก็จะมีโจทย์บางอย่างให้ก็คือแบบว่าเช่นสมมติตัวเมย์เนี่ยจะชอบเป็นหนังแบบมืดๆโลคีคือบอกเขาไว้แล้วว่าถ้าถ่ายเรื่องเนี่ยเรามองภาพแบบซีรีส์หน้าใสไม่ออกเลยแบบทุกคนหล่อใสหมดเนี่ยไม่ออกเลยคือแบบอยากให้มันแบบดูแบบซีนิเมติกที่สุดแต่เขาก็มีโจทย์มาว่าแบบเขาอยากได้ความเป็นไทยด้วยในบางโลเคชั่นอะไรเงี้ยแต่เขาไม่อยากให้ดูแบบเหมือนหว่องแบบสีที่คนเขาเรียกว่าหว่องจนเกินไปอะไรเงี้ยทำไงก็ได้มันออกมาไทยแต่ก็ยังดูแบบสู้สากลได้อะไรอย่างงี้เมย์ทำงานกับพี่บาสดีพีคนหนึ่งใช่ไหมเราก็มาคุยกันก่อนว่าแบบว่าเฮ้ยเมย์จะอยากถ่ายนี้นะแล้วบังเอิญพี่บาสเขาชอบแบบเทสเดียวกับเราพอดีอะไรเงี้ยระหว่างการทำงานเนี่ยก็จะมีการดีไซน์ช็อตการเล่าต่างๆกับคุณหนิงพี่บาสตลอดก็จะแบบซีนนี้ก็พี่บาสบอกคิดว่าอย่างนี้เราก็โอเคว่าเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับเวลาอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากใส่ความเป็นแบบว่าแสงเงาบางอย่างที่บางทีมันคอนทราสต์มากๆเกี่ยวกับเวลาแบบว่าให้มันแบบดูบรรยากาศแบบแตกต่างด้วยความที่ตัวเรื่องมันมี2 มิติ3 มิติด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมีมิติเกสมิติจริงมิติไทม์แล้วก็จะมีมิติกรต้นกล้าท้ายๆเรื่องอีกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรื่องนี้มันควรจะมีสัญญาบางอย่างอินเสิร์ตบางอย่างที่มันจะทำให้คนดูรู้สึกหรือเล่าเรื่องหรือเอ๊ะอะไรเงี้ยเราวางมาในสไลด์แต่แรกแล้วว่าเรื่องนี้มันควรมีอ็อบเจกต์ที่เป็นวงกลมนะทันทีที่ได้อ่านทรีทเมนต์ก็คือแบบยังไงเราต้องทำให้ดีที่สุดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราได้รับโอกาสแล้วก็เลยบอกว่าถ้าทุกๆคนในทีมแบบเชื่อมั่นในตัวเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติคนทำในส่วนอื่นๆก็ต้อง visualize ขึ้นมาเพราะว่าบทมันเป็นตัวหนังสือแต่ว่าเราจะต้องสร้างคาแรคเตอร์ของตัวละครมาควบคู่ไปกับโจทย์ที่เราได้รับของจากคุณหนิงหรือว่าจากหมอแซมคือเราต้องไม่ให้เพี้ยนออกไปจากคอนเซปต์หลักที่ทางผู้กำกับหรือนักเขียนหรือครูบัวได้วางกำหนดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของฝ่ายคอสตูมที่เป็นส่วนที่สร้างคาแรคเตอร์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะในฐานะของพี่ที่เป็นเฮดในส่วนของคอสตูมดีไซเนอร์ก็เลยวางคอนเซปต์ไว้ว่าในเมื่อเรื่องราวเป็นอย่างเงี้ยอยากให้คอนเซปต์หลักของเสื้อผ้าเป็นอะไรที่คือมันจะคาดไม่ถึงเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าที่วางตัวละครหลักอย่างของเกรซเนี่ยก็คือมองว่าเสื้อผ้ามันจะมีดีเทลที่คาดไม่ถึงอย่างเช่นการพลิกกับปกไม่เท่ากันจะไม่สมมาตรแบบ asymmetry ขึ้นมาแบบเหมือนกับว่าเอียงนี้ก็ไม่เอียงตามคือมันไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ด้วยคาแรคเตอร์ของเขาที่มีความขบถด้วยในตัวคือเราดีไซน์ว่าในเมื่อมันเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้แล้วคาแรคเตอร์เขาไม่อยู่ในกรอบเขามีความคิดของเขาเองเพราะฉะนั้นมันประกอบไปด้วยเสื้อคอกลมแต่อีกข้างนึงเป็นคอวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะเป็นอีกดีเทลขึ้นมาเราก็พยายามที่จะเอาเรื่องราวเหล่านี้เล่าผ่านตัวละครจากดีเทลต่างๆว่าแบบมาประติดประต่อเป็นอิเลเมนต์อีกเล็กๆน้อยๆที่พยายามจะสื่อถึงคาแรคเตอร์ของเขาว่าถ้าเขาเป็นคนแบบนี้เขาก็คงไม่แต่งตัวชุดนักศึกษาในแบบเรียบร้อยติดปกแล้วก็แบบรัดตัวตามเข็มขัดแล้วก็แบบอะไรอย่างนี้พอฉายได้ออกดูทุกคนดูแล้วเนี่ยค่ะทุกคนก็แบบตื่นเต้นแล้วก็พยายามตามหากันใหญ่เลยว่าคือของแบรนด์อะไรอะแบบเกรซใส่แบรนด์อะไรตามหาทั่วเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งทีมก็แบบมีความดีใจปลาบปลื้มมากขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่แบบชอบมากในทั้งชุดนักศึกษาหรือชุดของเกรซเพราะว่าจริงๆเป็นทีมเป็นงานดีไซน์ของทั้งทีมเราเลยคือเราดีไซน์เองเลยและแพทเทิร์นก็ขึ้นเองคือทั้งคาแรคเตอร์ทั้งหมดเนี่ยคือทั้งทีมศึกษานักแสดงด้วยนะคะคือว่าเรานั่งดูสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงไปสัมภาษณ์ตามรายการต่างๆคาแรคเตอร์ของเขาจะใส่แบบนี้แล้วเขาจะดูแบบหล่อขึ้นมาแบบเฉดสีประมาณนี้จะเหมาะหรือเชฟซิลูเอตของทรงให้มันเข้ารูปพอดีตัวหรือว่าดีเทลเล็กๆน้อยๆกับพวกกระดุมอะไรก็คือเราถอดทั้งคาแรคเตอร์ของตัวละครเราพยายามหาความสมดุลระหว่างนักแสดงด้วยแล้วก็คาแรคเตอร์ด้วยหมอเดนเนี่ยอย่างของน้องจ๊อบนี่คือสูงมากเขาต้องเป็นไซส์ของนำเข้านะคะ
คือเป็นเสื้อสครับของแบบเหมือนหมอฝรั่ง เพราะว่าตัวใช่ค่ะเพราะว่าตัวยาวมากอย่างเงี้ยค่ะก็คือรวมถึงเสื้อสครับที่มันต้องคุม แต่น้องเขาสูงแบบสูงสุดๆจนแบบไม่ว่าจะใส่เสื้อสกาวอันไหนก็เติมหมด ก็จะต้องไปสั่งไปลองคุยกับทางแบรนด์ดูว่าแบบทางแบรนด์ซึ่งแบรนด์ก็เป็นแบรนด์ที่ขายชุดสครับอยู่จริงๆก็คือจะไม่ใช่ที่เราแบบทำขึ้นมาพิเศษอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือทางดีไซน์ก็คำนึงถึงสำหรับการใช้งานในเชิงหมอจริงๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องนี้พี่ทีมาร์กับพี่โลเคชั่นเขาเต็มที่มากพี่โลเคชั่นเนี่ยเราเมย์รีเควสว่าแบบว่าดอกแรกอะขออุโมงค์ได้ไหมพี่อุโมงค์ที่มันถ่ายได้ทั้งวันอะ เขาก็แบบไปหามาให้ได้อะไรอย่างนี้แบบเรารีเควสใต้สะพานเท่ๆอะไรเงี้ยเขาก็ไปหามาได้แบบอยากได้อะไรก็ได้หมดเลยแบบขอบคุณทีมโลเคชั่นมากส่วนพี่ทีมาร์ก็ช่วยเราเยอะมากแบบอยากได้เรือพี่เขาก็หาเรือมาให้ ขอบคุณมากไม่มีเรือก็ไม่รู้จะเท่ขนาดนั้นไหมไม่ว่าคนดูจะรู้สึกว่าท้าทายยังไงนี่ก็คือไบเบิลของทีมเรานะคะซึ่งเป็นไบเบิลที่ได้ปรึกษามาแล้วแล้วคือพวกเราแบบพยายามมากในแง่ของ4 minutes ก็จริงแต่มันใช้ time consuming ในเชิงของเวลามากๆในการที่เราจะให้รู้ว่าโอเคแบบอันนี้คือเราปริ้นออกมาให้ดูว่าแบบโอเคมันประมาณอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะรวมทั้งคาแรคเตอร์ของเกรดของทำของทุกคนเลยเพราะฉะนั้นคือคอนติเนียเราก็ไม่อยากให้เสื้อผ้าต้องลำบากกับทางคอนติเนียด้วยเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดเพราะมันใหม่กับเราด้วยทั้งทีมเลยค่ะอยากจะเอาดีเทลอิเลเมนต์เล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นต่างหูสร้อยสลับวันต่างสร้อยก็เปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าเราไม่ทำการบ้านแบบเต็มที่จริงๆบางทีเอาสร้อยหลุดคอนติเนียไปมีปัญหาที่หลังเรียกว่า4 minutes แต่ว่าเบื้องหลังของ4 minutes นี่ประกอบด้วยแบบหลาย minutes ของทีมงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอออกมาณวันนี้แล้วอ่ะจริงๆตอนแรกก็รู้สึกว่าเทียบมันยากไปปะวะอะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างที่อยากทำอยากเห็นมันก็ออกมาได้ดีกว่าที่คิดด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบแรปอัพนะรู้สึกว่ามีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้มาก เราไม่ได้ยึดติดกับคอนเซปต์อะไรในหัวเลยเพราะว่าคอนเซปต์ของการย้อนเวลามันมีวิธีเล่าหลายแบบแล้วมันมีวิธีโชว์แบบในเชิงภาพหลายอย่างมากเลยแล้วแบบไม่ว่าเป็นหนังหรือว่าซีรีส์หลายๆอันเขาก็แบบว่าเขาก็ทำมาให้เราเห็นแล้วว่าแบบมันเป็นอย่างนี้ก็ได้นะมันเป็นอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้ผมไม่ได้มีจินตนาการหรือว่าภาพชัดขนาดนั้นรู้สึกว่ามันน่าสนใจอะผมเพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่าผมชอบตรงที่ว่ามันไม่ใช่การเล่าว่าย้อนเวลาในซะทีเดียวมันคือแบบว่าเซเรียลอะไรเงี้ยแล้วมันแปลกตรงที่ว่าแบบฮีหลุดออกจากรถแล้วก็กลับหลุดเข้าไปผ่านรถแล้วก็ไปเจอรถอีกทีนึงอะไรเงี้ยคือแบบแล้วมันไม่ได้ชัดขนาดนั้นว่ามันคือการย้อนเวลาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้ว4 นาทีมันไม่ใช่การย้อนเวลามันคือแค่บอกว่าภาพแฟลชในหัวของสมองที่กำลังจะตาย4 minutes มีจริงไหมอันนี้เอาจริงก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าใกล้ตายมีจริงไหมอันนี้มี ช่วงระยะเวลาที่สมองทนการขาดออกซิเจนได้มันก็ไม่ได้4 minutesเป๊ะๆแล้วถ้าคนถูกปั๊มหัวใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยืดการทนต่อการขาดออกซิเจนได้นานขึ้นถ้าปั๊มหัวใจจริงๆได้เป็นแบบครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเลยนะที่จะสามารถฟื้นกลับมาแล้วสมองแบบไม่ได้ขาดออกซิเจนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ตีเป็นเลขกลมๆให้มันสวยแล้วก็เข้าใจง่ายว่าเป็น4 minutesเนาะมันก็มีเขาเรียกว่าบทความที่เขาเหมือนสัมภาษณ์คนที่ผ่านการหัวใจหยุดเต้นมาหรือว่าภาวะใกล้เสียชีวิตมาค่ะว่าเขารู้สึกยังไงมันก็คล้ายๆกับในท้าย EP 1อ่ะที่หมอเดนสัมภาษณ์คนไข้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคนที่เคยให้สัมภาษณ์ลักษณะนี้มาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อ้างอิงมาใส่ในบทเป็นไงบ้างจ๊ะสำหรับซีนแรกคิวแรก ตื่นเต้นนะผมตื่นเต้น ก็ยังไม่ยากมากสำหรับซีนแรกใช่ไหมเพราะว่าวันนี้ยากที่ก็ยากเลยความกดดันมันไม่ได้หายไปไหนหรอกคือตอนแรกเรานึกว่าแบบ
เราผ่านซีรีส์เรื่องแรกไปแล้วแบบการออกกองหรือว่าการอยู่ข้างหน้ากล้องมันไม่น่าจะมีปัญหาพอมาถ่ายจริงมันความกังวลความกดดันก็กลับมาแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราจัดการตัวเองได้ดีกว่ารอบแรกแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่บอกว่ามันยังมีอยู่แบบเรางงตัวเองว่าทำไมความรู้สึกมันยังอยู่อะไรประมาณนี้ ก็ตื่นเต้นไหมก็ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้กดดันอะไรแล้วครับแต่ว่าเราก็ตั้งท่าที่จะมาเรียนรู้วิธีการทำงานของกองพอมาเป็นกองนี้เราก็จะแบบเหมือนตั้งท่าดูว่าแบบคุณหนิงเวลาเขากำกับคุณหนิงเขาจะเป็นผู้กำกับสไตล์ไหนนะหรือว่าผู้ช่วยหรือว่าตากล้องหรือว่าทุกทีมครับเราก็จะดูหมดว่าเขาเป็นสไตล์ไหนเขาทำงานแบบไหนเขาโอเคกับไม่โอเคเรื่องอะไรเงี้ยใช่เราก็จะดูอะไรตรงนั้นมากกว่าส่วนในเรื่องการแสดงก็จะมีหลายแบบเหมือนกันบางทีการแสดงให้คนดูละครหรือให้คนดูหนังหรือให้คนดูซีรีส์มันจะมีความเหมือนที่แตกต่างกันนิดหน่อยผมรู้สึกว่าเราได้ทำงานอีกงานหนึ่งที่มันค่อนข้างจะแตกต่างแล้วก็คาดเดาไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกการที่ไปออกกองทุกครั้งมันจะสนุกกับการที่แบบซีนนี้เล่ายังไงนะซีนนี้แบบใช้ภาพแบบไหนเล่านะเพราะว่าคาดเดาไม่ได้จริงๆครับ จำได้ว่าวันนั้นน่ะเขาก็ถ่ายเป็นมุมกว้างก่อนใช่ไหมแล้วทีนี้เขาก็รับแคบซึ่งเป็นรับแคบของหน้าของวินก่อนแล้วทีนี้มันมาหมายถึงว่าอารมณ์มันมาแล้วเขาก็รับแคบวินใช่ไหมเขาไม่ได้รับผมหรอกแต่ว่าผมก็ต้องเล่นให้เพื่อส่งอารมณ์ให้วินถูกไหมครับแล้วทีนี้มันมาแล้วอารมณ์มันมาแล้วผมก็แบบมันมาแล้วตอนนั้นผมก็เสียใจมากผมแบบเฮียตายแล้วโดนยิงแล้วผมก็แบบพยายามนู่นนี่นั่นแล้วซึ่งถ้ามันเป็นพาร์ทของการถ่ายทำเขาก็บอกว่าพอแล้วยิงตัวตายเลยซึ่งตอนนั้นนะไม่ได้คือผมทำไม่ได้คือผมไม่ได้แบบมีฟีลอยากยิงตัวตายผมแบบไอ้เฮียตายอยู่อ่ะต้นกล้ากำลังจะช่วยให้แบบเขาฟื้นขึ้นมานึกออกป่ะแล้วจำได้ว่าพี่ผู้ช่วยผู้กำกับชื่อพี่บาสหรือพี่อะไรสักอย่างจำไม่ได้ขอโทษทีนะครับเขาบอกว่าพอแล้วยิงเลยแล้วตอนนั้นแม่งแบบรำคาญมากคือกรรำคาญมากกรแบบเฮ้ยแล้วก็ตะโกนไปหุบปากมึงหุบปากเดี๋ยวนี้แล้วก็อยู่เงี้ยแล้วก็แบบเฮียแล้วก็อยู่เงี้ยตื้อจนอารมณ์มันถูกรีลีสออกไปหมดแล้วเราก็โอเคยิงปุ๊บต่อแอคชั่นแล้วมาถ่ายหมดทั้งหมดผมก็ไปขอโทษเขาบอกพี่ผมขอโทษตอนนั้นผมหยุดไม่ได้จริงๆผมหยุดแล้วผมบ้าแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยพอผสมรวมกันมันเท่มากครับแล้วก็รู้เลยว่าเขาน่าจะเหนื่อยมากเพราะว่าฟุตมันต้องมีเยอะมากแน่ๆแล้วเราต้องมีการตัดสินใจร้อยเรียงมันคือเราก็ไม่ได้เล่าแบบ 100% 4 minute grade 100% 4 minute time 100% ความเป็นจริงเราเล่ามีสลับไปสลับมาและการตัดต่อต่างๆมันจะยากมากเพราะว่าจากที่คนดูแล้วคนบางคนอาจจะรู้สึกได้ว่าเลนมันไม่เหมือนกันในแต่ละมิติเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเป็นฉาก1 2 3 4เป็น4 minute ของเกรดฉาก5เป็นความเป็นจริงเลนต้องไม่เหมือนกันละแล้วคนตัดต่อก็คงงงว่าแบบเราจะเอาเลนนี้เลนไหนมาใส่ในเฟรมที่จะร้อยเรียงมาเป็นใน1 EP อะไรเงี้ยถ้ามุมกล้องที่ผมชอบก็คงต้องเป็นซีนที่ผมบูแล้วแหละอันนั้นซีนนั้นคือโอ้โหมันออกมาน้อยมากประมาณ2 นาทีแต่คือมันถ่ายครึ่งวันมันเป็นซีนที่อลังการมากต้องบินโดรนแล้วคือแบบไอซีนนั้นจริงๆคือผมเป็นคนขับเองหมดเลยนะแบบไม่ใช่ให้แบบคนอื่นมาขับอย่างเงี้ยทั้งขับทั้งแบบแกล้งทำเป็นรถเสียหรือว่าหมุนคือขับเองหมดเลยแบบเขาต้องบินโดรนเขาต้องมาอะไรวะโกโปรติดข้างรถใหญ่โตมากอลังการมากซีนนั้นใช้คิวถ่าย2คิวเต็มๆเราจะต้องถ่ายข้างนอกรถเป็นเพลทหนึ่งแล้วก็ต้องถ่ายตอนมองเห็นศพป้ามณีอีกเพลทหนึ่งแล้วก็ถ่ายตอนกรีนสกรีนไปอินเสิร์ตอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องแสงแล้วก็เรื่องคอนติเนียนี้คือสำคัญมากครับเพราะตอนนั้นเรามีพี่ที่เขาทำ CG ไปดูด้วยว่าแบบหลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วว่า
แบบนี้มันได้ไหมหรือว่าต้องแก้ไหมหรือว่าคือเขาอยู่ใน process ในการถ่ายแล้วแบบซีนแบบนี้มันดูเหมือนมันง่ายนะแต่จริงๆมันต้องแพลนล่วงหน้าแล้วแพลนให้ชัดเจนว่าแบบแอคชั่นแต่หรือว่าซีเควนซ์แต่ละอันมันจะเป็นยังไงแล้วตอนมาถึงกรีนสกรีนเนี่ยมันก็ยิ่งยากเข้าไปเพราะเราถ่ายบนกรีนหลังจากที่เราถ่ายในโลเคชั่นจริงไปแล้วถ่ายยากเพราะนั้นตอนกรีนสกรีนทุกอย่างก็ต้องช่วยแบบก็ต้องมีไฟแบบว่ามีคนหมุนไฟมีพัดลมคิวพัดลมด้วยอะไรเงี้ยใช่มีคิวขึ้นลงอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันท้าทายกว่าที่คิดเพราะตอนแรกรู้สึกว่ามันตอนแรกได้ยินแอคชั่นว่าแบบว่าโอเคจะโดนดูดเข้าไปน่าจะง่ายแหละมัน ใช่โดนดูดก็แค่บอกว่าแบบทำตัวเหมือนแบบโดนดูดแต่ว่าแบบจริงๆมันยากตรงที่เขาต้องถ่ายไฮสปีดเพื่อเขาจะได้เอาไปใช้ใน CG เขาจะ slow หรือว่าเร็วก็ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคิวทุกอย่างมันต้องเป๊ะมากแล้วก็หน้าเราเลยสีหน้าเราเหมือนซีรีส์ฝรั่งเหมือนซีรีส์เท่ๆที่เราดูแล้วแบบเฮ้ยมันเท่จังแต่เมื่อก่อนก็จะคิดว่าโอ้มันเท่แต่ว่าบ้านเราไม่น่าจะทำหรอกมั้งเพราะว่ามันน่าจะใช้เวลาการทำงานเยอะแล้วก็น่าจะแบบไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจครับที่ได้อยู่ในโปรเจกต์ที่แบบเราดูแล้วเราชอบสีชอบมูดของมันเบิ้ลมันคงไม่รู้ตัวแหละว่าเวลามันอยู่กับเจดมันน่ารักมากซึ่งตอนนั้นเห็นแว็บหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไงดีวะตอนนั้นเรารู้สึกว่าเบิ้ลแม่งน่าจะคือเอางี้หลายคนอาจจะเพิ่งเคยเห็นเบิ้ลเวอร์ชันนี้อ่ะพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเบิ้ลแบบเปิดตัวเองอะไรเงี้ยแต่พี่อ่ะเคยเห็นมันแลบๆมากับพี่ตลอดคือในฐานะพี่น้องอ่ะเบิ้ลมันเป็นน้องที่แปลกนะแต่พี่รู้ว่ามันรักพี่มากจนมันก็เผยร่างนี้ให้พี่เห็นหลายครั้งมันเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่น่ารักเหมือนพี่ก็อยากให้คนได้เห็นส่วนหนึ่งของมันในตัวละครนี้นึกออกใช่ไหมแล้วว่าใครล่ะที่จะพาตัวนี้ออกมาได้ดีแน่นอนมันต้องมีพาร์ทเนอร์ที่ดีของพี่คืออย่างแรกก่อนต้องอยากเป็นนักแสดงที่ดีจริงๆอะไรเงี้ยแล้วการคุยกับเจดมันใช้เวลาเยอะพอกันเขาอยากเป็นนักแสดงที่ดีอ่ะมันต้องย้อนกับว่านิสัยดีของเขาเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าดีกับคนอื่นไหมแต่มันแมทช์กับเราไหมอย่างเงี้ยเพราะแน่นอนกันมันเหมือนไปอยู่ด้วยกันขนาดนี้มันก็เหมือนคนสำคัญในชีวิตอยู่นะรู้ป่ะพี่ก็รู้สึกว่าก็คุยกับเจดหลายรอบจริงๆไอ้ที่เจดไม่ให้สัมภาษณ์หรืออะไรมันเรื่องจริงเลยว่าพี่ลังเลหลายรอบเหมือนกันผมว่าไบเบิลเป็นคนแคร์คนมากหมายถึงว่าสิ่งที่เขาแบบคือเขาไม่ได้เป็นคนปิดตัวเองหรืออินโทรเวิร์ตขนาดนั้นหรอกแต่ว่าจริงๆเขาเป็นคนที่เขาค่อนข้างจะคิดว่าการกระทำของเขาจะส่งผลกับความรู้สึกของใครบ้างหรือเปล่าเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ทำแม่งเลย แต่คราวนี้ผมว่าที่เขาสู้ผมเพราะเขารู้ว่าเขาเล่นอะไรกับผมไม่มีทางโกรธเขาเพราะว่าผมไม่ค่อยโกรธอะไรผมไม่ค่อยได้จะเรียกว่าใช้ชีวิตไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่อะไรเงี้ยในถึงเรื่องแบบเรื่องเล่นกันเรื่องไม่ใช่เรื่องงานนะเรื่องงานซีเรียสอยู่ นั่นแหละไบเบิลก็เลยน่าจะรู้ค่อนข้างชัวร์ได้ 100% ว่าเขาเล่นกับผมหรือเขาล้อผมหรือเขาอะไรเงี้ยผมจะไม่โกรธเขาก็เลยสู้ผมคนเดียว พี่ไบเบิลวันนี้ โอเคไวๆแล้ว อ๋อได้ยินเสียงมันปะ ใช่ วันนี้เป็นไงบ้างทำงานกับน้อง ดาราท่านใหญ่ ดารารุ่นใหญ่ไวๆไม่ยอมกินข้าว ไม่โวยวายนะเขาเงียบมากเลย แต่ว่าเขาไม่ยอมกินข้าวเขาแบบประท้วงไม่ยอมมองกล้องด้วย พี่วันนี้พี่ใส่รายการแท้แล้วนะวันอื่นจะใส่ของปลอมแต่วันนี้ของแท้นะมึงไม่อยากให้น้องเครียดกลัวน้องกดดันไงเครียดมาถึงขนาดนี้แล้วกดดันฉากที่ยากที่สุดมึงเล่นไปแล้วครับผมรายการเอาไปที่ปัดไปอ๋อมันเกิดอะไรล่ะร้อนเลยร้อนใช่บรรทุกเนี่ยเลยเก่งนักใช่ไหมเก่งนักใช่ไหม
กังวลมากๆแต่ว่าก็ได้รับแบบกำลังใจสิ่งที่ปอนเขาซัพพอร์ตเราด้วยแหละคือผมเชื่อว่าพี่ทำได้อะไรเงี้ยคิดว่านั้นมันก็เป็นแบบการซัพพอร์ตที่ดีมากๆแซมที่เขาไว้ใจเรามากๆแล้วเขาก็แบบอนุญาตให้เราแบบเข้าไปทำงานกับเขาอย่างเต็มที่จริงๆครูบัวที่แบบก็ซัพพอร์ตมากๆที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนักแสดงทุกๆคนอะไรเงี้ยที่เขาทำหน้าที่ของเขาได้อย่างสมบูรณ์จริงๆโอเคมันมีโมเมนต์แหละที่ด้วยความเป็นเด็กเนาะบางคนอะไรเงี้ยที่เราก็ต้องแบบตักเตือนต้องพูดคุยกันเพราะเราก็เข้มงวดกับเขามากจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยแล้วก็ทีมงานทุกคนขอบคุณคนดูทุกคนที่เขาซัพพอร์ตนักแสดงแล้วเขาก็เลยมาถึงการซัพพอร์ตทีมงานด้วยกำลังใจทุกอย่างคือทุกคนในทีมอ่าน X ตลอดเวลาแล้วในวันที่มันขึ้นอันดับ1หรือว่าในวันที่มันได้ถูกพูดถึงได้รับคำชมต่างๆหรือว่าแม้ว่ามันจะยากที่มันจะต้องคาดเดาหรืออะไรบางอย่างที่มันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิดบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเห็นความสนุกของคนดูที่มันเป็นปรากฏการณ์ที่มันก็เราคาดหวังให้มันเกิดแหละแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็มากกว่าที่เราคาดหวังเอาไว้ขอบคุณที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จสำหรับแซมถือว่าประสบความสำเร็จมากนะคะแล้วก็หวังว่าจะให้การสนับสนุนทางค่าย Beyond Cloud ให้ทำซีรีส์ดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะเอาจริงนะวันฉาย EP สุดท้ายเสร็จอะพี่รู้สึกชาไปเลยเพราะจริงๆพี่กดดันเรื่องนี้มาตลอดระหว่างทางมันยากจริงๆคือเหมือนมันต้องรื้อใหม่อะFormixเวอร์ชันนี้มันไม่ใช่อันเดียวกับเวอร์ชันแรกเลยนะใช้เวลานานแล้วพอแบบอย่างที่บอกว่าเรามาฟอร์มทีมที่ไม่เคยฟอร์มมาก่อนหลายคนอาจจะไม่เคยทำตำแหน่งนี้มันมีคำว่าครั้งแรกแล้วมีคำว่าโอกาสแล้วมีคำว่าเฮ้ยเราต้องสู้อะเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยคนชอบเยอะขนาดไหนอะมันเราไม่สามารถแบบกะเกณฑ์ได้แต่ว่าเราทำเต็มที่แล้วหรือยังอะไรเงี้ยในวันที่ปัญหามันเยอะขนาดนั้นเราก็เดินมาถึงวันนี้ได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นบทเรียนที่ดีให้เราอะไรเงี้ยขอบคุณทุกคนครับที่คอยดูคอยติดตามขอบคุณทุกคนที่คอยติชมไตเติ้ลนะครับผมว่าคนดูเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนอยู่แล้วกับโปรดักชันของ Beyond Cloud ขอบคุณผู้กำกับขอบคุณคุณหญิงขอบคุณพี่ๆตากล้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ตั้งใจทำงานกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆแม่งคือสุดยอดแหละชื่นชมทีมงานโปรดักชันของพวกเราด้วยเพราะว่ามันจะไม่ได้เกิดงานคราฟต์ดีๆแบบนี้ขึ้นได้เลยถ้าเกิดมันไม่ได้มีทีมงานที่ดีคือมันไม่ใช่แค่นักแสดงครับนักแสดงเป็นแค่ส่วนน้อยๆด้วยซ้ำถ้าไม่ได้ทีมที่ดีมันจะไม่สามารถเป็นงานที่ดีแบบนี้ได้เลยครับอยากให้ทุกคนชื่นชมแล้วก็สนับสนุนซีรีส์ไทยกันครับออกมาโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าสำหรับคนดูเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่สนุกแล้วเรื่องที่เขาสามารถที่จะกลับมาดูซ้ำได้เพราะว่ามันทุกครั้งที่เราดูซ้ำเราจะได้อะไรใหม่ๆจากการที่เราดูสำหรับใครที่ดูแล้วงงครับไปดูอีกรอบ หรือสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากดูแล้วก็กลัวไม่เข้าใจอะไรเงี้ยถ้าโปรเจกต์เราออนแอร์ไปครบ8 EP แล้วอะถ้าคุณดูทีเดียวอะมันจะง่ายมากเลยครับจริงๆมันคือการที่แบบหลายๆคนบอกผมว่าที่มันเข้าใจยากหรือว่ามันซับซ้อนมากๆเพราะว่าเราต้องใช้เวลารอ1 อาทิตย์และบางอย่างเราดูไป EP ที่แล้วเราลืมถ้าใครอยากจะเข้าใจมากขึ้นหรือว่าถ้าใครยังแบบติดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนครับผมว่าไปดูรวดเดียวน่าจะเคลียร์คือผมเป็นคนดูงานตัวเองและชอบแบบรู้สึกแย่เว้ยเหมือนกันพี่แล้วเราก็จะชอบคิดว่ามันคืองานของเราแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่งานของเราคนเดียวแล้วจริงๆแล้วอ่ะเราดูในเพอร์สเปกทีฟของฐานะที่เราเป็นนักแสดงเราไม่ได้ดูฐานะที่เราเป็นคนดูใช่เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องแฟร์กับงานของเราและปล่อยให้คนดูตัดสินเราจะได้ไม่ต้องแบบไปคาดหวังอะไรแล้วก็ทำงานให้เต็มที่แล้วก็มีความสุขกับทุกๆวันที่ถ่ายก็แค่นี้ก็พอแล้วครับจริงเลยไปขึ้นไปเลย
หวังว่าวันหนึ่งจะได้กลับมาเจอกันถ้ามีภาค 2